อุ้ยผมขอถ่ายโมเมนต์นี้หน่อยนะผมดูทุกรายการเย้ลูอุ้ยได้นั่งคันนี้แล้วว่าไม่เคยขึ้นเลยใช่ป่ะไม่เคยเลยครับพี่แล้วน้องบอกว่าน้องเป็นแฟนคลับดูทุกตอนเนอะผมดูเก็บหมดพี่เก็บหมดผมไม่นั่งย้อนดูว่าผมแบบดูกี่ตอนเนี่ยมันมีมาทั้งหมดกี่ตอนแล้วอะ200ถึง200กว่าแล้ว236ป่ะยังไม่รวมของเก่าอีกนะพี่โอ๊ตก่อน The Diver มันมีชื่อป่ะชื่อ The Diver ชื่อ The Diver ใช่มันขึ้นดูดน้ำแววนี่คือเรคคอร์ดแล้วป่ะเริ่มตั้งแต่มึงเดินขึ้นเลยเห็นไหมคนนี้เขาเก่งคนนี้เขารู้แล้วไม่เขาเป็นติดดาราไงโก้เป็นติดดาราเราแบบว่าเริ่มรายการนะครับ5 4 3 2เนี่ยเปิดแบบทีวียังไงสินี่ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ The Diver นะครับโอ้พิธีกรสุดโก้เนี่ยคนจะจำชื่อง่ายทำไมครับเพราะว่ามันชื่อมันโก้ไงแต่มึงว่ามึงต้องมีคนเรียกชื่อผิดโอ้โหบีฟแก้วสตาร์บัคดีกว่าผมแบบไปสตาร์บัคทุกครั้งผมจะบอกว่าชื่อบีฟครับแล้วก็จ้องตาเขาจะพยายามถามว่าสะกดยังไงผมไม่บอกแล้วแต่พี่เลยครับสุดท้ายก็จะได้แบบบรีฟบ้างอีฟบ้างบีฟแบบเนื้อเนี่ยอันนี้บ่อยก็มีบีฟใช้ปอปลาเลยเหรอมีปี๊บก็มีครับแล้วก็มีปิ๊บด้วยปิ๊บเพราะว่าคนมันต้องเรียกผิดบ่อยเพราะว่ามันเป็นชื่อที่มันไม่ได้คุ้นปากอ่ะซึ่งจริงๆที่ถูกคือบออีไมตรีเลข7แล้วก็บอใบไม้ครับซึ่งผมเถียงกับมันอยู่นานมากว่าเถียงชื่อผมว่าชื่อมึงอ่ะไม่โทรหรือเปล่าเพราะว่าอะไรนะศาสตร์ของเพราะว่าอ่ะเราผันวรรณยุกต์ใช่ไหมบอใบไม้เนี่ยเป็นอักษรกลางนี่เอาแล้วเฮียมาความรู้ด้วยแบบว่าบาบ่าบ่าแต่พอเป็นสระอีปุ๊บแบบบออีบออ่ะคำว่าบีบอ่ะมันเริ่มต้นด้วยเสียงไม่เอกเลยอ่ะเรื่องอะไรบีบอ่ะมันไม่มีบีบอ่ะมันไม่มีบีบนึกออกไหมมันเริ่มที่บีบเลยเพราะฉะนั้นตัวต่อไปมันต้องเป็นบีบไม่โทรไงซึ่งผมเถียงกับมันอยู่นานมากเพราะแบบบีบใช่เอางี้นะข้างหลังคืองงสุดผมก็งงแต่ผมต้องเถียงกันมันเป็นชั่วโมงเรื่องชื่อตัวเองเพื่อให้มันเชื่อว่าผมชื่อผมสะกดอย่างนี้จริงๆผมไม่เชื่อแต่จริงๆแล้วมันควรจะลงท้ายด้วยปอปลาหรือเปล่ามันเป็นบอใบไม้เพราะมันคือเสียงบีบพี่เสียงบีบแบบเหมือนพี่อ่านการ์ตูนแบบพวกโคนันอะไรเงี้ยแล้วมันจะเป็นเสียงเพจเจอร์หรือเสียงอะไรอ่ะมันจะบีบภาษาอังกฤษมันไม่สะกด B E E B อ่ะผมก็ไม่รู้อ่ะพี่แต่ภาษาอังกฤษก็จะ B E E P มึงต้องเปลี่ยนเป็นก็ B E B ไงไปแก้เดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ยเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นไม่โทรด้วยใช่เป็นไม่โทรหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องดวงหรือเปล่าถ้าเขาดวงดีอยู่เลยไม่ควรเปลี่ยนเปล่าดวงดีมึงไม่นั่งอยู่ตรงนี้หรอกจริงซึ่งมึง2คนเป็นเพื่อนกันมานานยังโอ้ยังไม่เป็นเพื่อนกันเลยพี่ทุกวันนี้ไอ้เหี้ยผิวเผินทุกวันนี้ผิวเผินเอาอยู่กันด้วยผลประโยชน์ใช่ครับตรงนี้ก็อยู่ด้วยผลประโยชน์อยู่เหมือนกันเอาพวกกูหนักกว่ามึงอีกกูพูดจริงถ้าไม่มีตังค์มาเกี่ยวข้องกูก็แยกกันมาแล้วพวกกูเห็นอย่างเงี้ยรวมกันแค่เวลางานเท่านั้นแหละพูดก็พูดใกล้เคียงกันเพราะผมรู้จักกันมาตั้งแต่ปี1ผมปี1ก็น่าจะสัก10 กว่าปีแล้วพี่อ๋อคือไอ้โก้แก่กว่าใช่ปี1โคตรเซ็งเลยพี่เป็น1 ปีที่เซ็งมากเลยเวลาเราจะด่าจะว่าอะไรมันไม่ถนัดอ่ะมันมีความเกรงใจอยู่มันต้องแบบไอ้เหี้ยพี่อย่างเงี้ยมันไม่สะใจแล้วมันรวมวงได้ยังไงอ่ะหมายถึงว่าแบบถ้าเพิ่งรู้จักกันแล้วมันก็อยู่ดีก็แบบเล่นดนตรีอย่างเงี้ยหรอก็เลยหาจุดกลางเงี้ยหรอมันอยู่เรียนคณะเดียวกันครับคณะ BBA จุฬาใครชวนใครเข้าไปรวมกันในชมรมดนตรีพี่ของคณะจะมีแบบชมรมดนตรีแล้วก็เนี่ยมันมี5 คนไอ้พีทไม่ได้คุยชมรมนะแต่ว่ามันจะมีเพื่อนอยู่4 คนแล้วไอ้คนนี้ก็สนิทกับไอ้พีทด้วยก็เลยทำให้5 คนนี้คุยกันแล้วก็เลยรวมวงกันใช่เลยคิดว่าจะรวมวงกันแล้วจาก5เป็น2เนี่ยจาก5เป็น2นี่คือมึงไม่อยากหารเยอะหรือว่ามันค่อยๆใช่มันจาก5เหลือ4ก่อนก็คือพีทออกไปก่อน5ตอนนั้นคือเล่นวงก็คือเล่นในมหาลัยครบเลยหรือเล่นคืนด้วยผมเป็นมือกองตอนแรกใช่ผมเป็นกองเรียกสริยานะพี่เล่นในทุกเครื่องมันใกล้เคียงกับคำว่าบ้าใช่แล้วพีทอ่ะอะไรกีตาร์กีตาร์ใช่ครับตอนนั้นซักซีดกำลังมาด้วยผมก็แบบโอ้ยเท่เลยต้องเกาะแม่งละไอ้เหี้ยต้องเกาะใช่ผมคิดมาแล้วแอบกูมาแล้วผมเพ่งจิตภาวนาเห็นในพีทตอนแรกเข้ามหาลัยผมปี2แล้วตอนนั้นปี1เห็นในพีทเข้ามามึงต้องอยู่วงเดียวกับปูเราชัดเจนจับมือเราเกิดการเชื่อมธุรกิจมาเลยเกิดการเชื่อมจิตกันมึงก็เลยเชื่อมจิตกันว่าโอเคเชื่อมจิตนะเชื่อมจิตกูก่อนแน่อธิษฐานทุกวันโอ้มันได้เกิดขึ้นเว้ยเฮ้ยแล้วก็ไปชวนมันมาแล้วก็ใช่ก็ตอนนั้นแต่ตอนนั้นเปิดตัวเท่มากนะพี่ได้แบบเพลงประกอบหนังเลยเอาหรอประกอบหนังเขาดาวที่เป็นพีทใช่ครับแต่เป็นเพลงเครดิตก็คือพอเพลงขึ้นปุ๊บทุกคนเดินออกจากโรงหมดเลยครับเอาหรอใช่แต่พอหลังจากเพลงนั้นก็คือพีทออกอันนี้เหลือ4แล้วนี่เหลือ4แล้วอันนี้เหลือติด
แล้วก็หลังจากนั้นก็ทอนออกมาอีกเราก็เป็นวงร็อกนะก็ได้ทัวร์อยู่ช่วงนึงนิดๆหน่อยๆไปก่อนวงล็อกเพลงแรกที่แบบซ้อมด้วยกันเนี่ยคือแสงสุดท้ายแบบผมจำได้เลยวันนั้นคือไปบ้านมือเบสแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมาบ้านผมมีห้องซ้อมมีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีกองไปผมก็ถามมีไชน่าเปล่าไม่มีผมไปเวิร์กตอนนั้นเวิร์กยังไม่ปิดไปเวิร์กซื้อไชน่าแบบพี่ชัดเลยไชน่าเดี๋ยวไอ้พลอยจะงงไชน่าคือแฉที่มันหงายอ่ะเสียงมันจะแฉแล้วคือเพลงล็อกสมัยนั้นมันต้องใช้ผมก็ไปซื้อแฉแบบไชน่าแบบพี่ชัดมาเลยต้องติแสงสุดท้ายเวอร์ชันแบบเวอร์ชันไลฟ์เป็นคราฟเวอร์ชันพี่อาร์ตงานแต่งพี่พลอยชี้อ่ะโอ้ยเวอร์ชันนั้นพีคมากภาพยังติดตาอยู่เลยตอนแรกพี่โอ๊ตบอกว่าเดี๋ยวรูปท็อปต่อนะครับต่อแต่ว่าเอาไอ้นี่ขึ้นมาก่อนพอหลังจากพี่อาร์ตขึ้นปุ๊บผมคิดอะไรพี่โอ๊ตอย่าเรียกผมขึ้นไปนะผมต่อจากอันนี้ไม่ได้แล้วผมต่อจากอันนี้ไม่ได้ไอ้เหี้ยสุดกราฟของโชว์แล้วไอ้เหี้ยไอสัตว์ไม่ถอดเสื้อแล้วปีนไปเหยียบโต๊ะแม่เจ้าสาวใช่ไอ้ชี้แล้วไปเหยียบไอ้ถ้วยก๋วยเตี๋ยวเขาหกหมดเลยเฮียร้องดีหรือเปล่าไม่รู้แต่โชว์ดีร้องดีหรือเปล่าเฮียแล้วไม่ร้องเลยสัตว์กูไก่ว่านยืนร้องอยู่2 คนไอ้เฮียแม่งถอดเสื้อวิ่งปีนบูธช้างไอ้สัตว์โบกมือกระโดดลงจากบูธช้างดีขาไม่หักวิ่งไปนอกช่างชุยเฮียแล้วก่อนขึ้นเนี่ยกูเดินไปสกิดเลยได้เวลามึงละเพื่อนได้เวลามึงละเพื่อนเวลากูไปขับรถเล่นงานหรืออะไรเงี้ยแล้วไปนอนต่างจังหวัดอ่ะแล้วเวลามีวงอ่ะนี่คือเพลงไม้ตายเขาแสงสุดท้ายเพลงไม้ตายเขาเขารู้ซีเควนต์นะครับแค่อินโทรขึ้นเขาถอดเลยแบบถอดปุ๊บถอดไม่ใช่แค่ถอดเสื้อนะไม่ได้แค่ถอดสูทนะคือถอดสูทแล้วถอดเสื้อยืดด้วยก็เห็นแต่เนื้อกับกางเกงในงานแต่งอุบาทแล้วปีนโต๊ะแม่เจ้าสาวนะอุบาทพูดคำนี้เลยต่อแล้วยังไงต่อ4 คนแล้วก็ไปตีกองเป็นแบบวงล็อกเลยใช่ตอน4 คนมีตีกองอยู่ช่วงหนึ่งแสงสุดท้ายแล้วพี่โก้ก็บอกว่าพอตีกองไปสักพักหนึ่งเริ่มอึดอัดก็ถามว่าเป็นไรวะอึดอัดอะไรวะผมเชี่ยมันแบบมันอยู่ข้างหลังอ่ะมันไม่ได้อยู่ข้างหน้ามันไม่ได้เพอร์ฟอร์มแล้วเวลาแม่ดูคลิปแม่ดูอะไรแม่บอกไม่เห็นลูกเลยไอ้เหี้ยแฉบังก็ได้ก็เลยขยับออกมาข้างหน้าใช่หลังจากพีทออกปุ๊บก็เสียบข้างหน้าเลยครับซึ่งมึงเล่นกีตาร์อยู่แล้วเล่นมา2 เครื่องมาตั้งแต่เด็กคู่กันมาตลอดแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เป็นศิลปินเต็มตัวถูกไหมก็ยังเป็นวงเล่นตามอีเวนต์ตามงานก็มีคือหลังจากที่มีซิงเกิลประกอบหนังใช่ไหมแล้วพอเหลือ4 คนก็มีอีกซิงเกิลนึงกับ Spicy Dish นี่แหละแล้วตอนนั้นไปอยู่กับอาเต้เน่กลับไปที่ไอพีทกลับไปที่พีทครับก็คือตอนนั้นที่เราเริ่มเล่นอีเวนต์ใช่ไหมครับเริ่มมีแบบงานมหาลัยแบบเด็กมหาลัยรวมตัวกันจัดก็ไปเล่นแล้วพีทก็เลยแบบชวนพี่เต้งมาพี่เต้งก็มาปุ๊บเราก็เล่นไปปุ๊บโอ้โหเราเพอร์ฟอร์แมนซ์แบบใช้ชีวิตเล่นอ่ะคือกะว่าเข้าค่ายแล้วอ่ะเข้าค่ายแน่ๆเฮ้ยได้เว้ยพี่เต้งเมาเสร็จเล่นพี่เต้งก็เดินมาอยู่กับพี่ไอเราดีใจมากนะตอนนั้นดีใจมากตอนนั้นดีใจแบบว่าเฮ้ยพวกเราแม่งเก่งว่ะพวกเราแม่งเก่งมากเลยเจ้าของค่ายเขาถึงกับเรียกเราเข้าแล้วมาสักพักมาสัก3 ปีปุ๊บเจอพี่เต้งเอ้าไอ้มาร์คขึ้นไปร้องเพลงไอ้มาร์คจุ๋อะขึ้นไปร้องเพลงวันนั้นพี่เต้งพาไปเซอร์เคิลมาอยู่กับพี่ประโยชน์เดียวกับกูเลยมาอยู่กับพี่เอางี้เขาก็เคยชวนกูจริงไหมเนี่ยแล้วกูจะบอกพวกมึงว่าพี่เต้งชวนทุกคนใช่เลยตอนนั้นอ่ะไอ้เราก็โอ้ยเสียความมั่นใจเราก็ไปแอคเลยแล้วก็แอคเลยชื่อยาเต้งชวนในสัตว์ระดับอาเต้งนะเว้ยแต่ว่านี่อยู่สบายซี่มากี่ปีแล้วตั้งแต่แรกเลยพี่ไม่เคยเปลี่ยนเลยครับกี่ปี12ป่ะไอ้เหี้ยใช่พวกผมอยู่วงกันมานานมากพี่ปีนี้มันนั่งนับกันคือปีที่13แล้วก็ขึ้น13นานมากหัวใจพวกมึงมันสู้นะเนี่ยแล้วไงมันก็เลยจาก4ก็เลยเหลือ2ไงต่อไปก็แยกแล้วก็ขั้นสุดท้ายแล้วเหลือเป่ายิงฉุบใครแพ้ออกใช่แน่นอน12 ปีนี้แล้วต่อไปจาก4มาเหลือ2ได้ไงเป็นถึงจุดที่มือเบสเรียนจบพอดีแล้วมือกีตาร์มือเบสเขาซีกันแล้วก็มีฝันว่าอยากจะไปทำธุรกิจกันครับใช่เปิดร้านอาหารพอมันจบพอดีก็เลยไปเปิดช่วงนี้ร้านเขาดีมากร้านชื่อสล็อตกับบัวกิวบัวกิวนี่หลายสาขามากใช่ร่ำรวยกันไปหมดแล้วพวกผมก็ยังอยู่ที่เดิมเราก็ยังตามฝันอยู่ตามวิ่งตามเลยฝันก็หนีกูเหลือเกินตามไม่ทันไม่แต่ระหว่างนั้นน่ะ12 ปีที่ผ่านมาก่อนที่มันจะมีเพลงไอ้คนเราจะแอบรักใครเนี่ยไอ้เชี่ยมึงใช้ชีวิตกันยังไงวะมันลำบากนะเว้ยถูกว่าเอาต้องตีไปเกือบ10 ปีถูกป่ะที่มึงแทบจะไม่ได้มีคนรู้จักเลยอ่ะซึ่งก่อนหน้านั้นยังไม่มีเพลงดังที่ทุกคนรู้จักถูกไหมหรือว่ามีบ้างไม่มี
มีเลยพี่แต่ปล่อยน้อยนะบอกกับตัวเองว่าเราจริงๆเราก็ปล่อยนะคือมันเดินทางกันด้วยความแบบเราไม่เก่งเลยพี่เพิ่งพูดในคอนเสิร์ตว่าเราแบบเราไม่รู้อะไรเลยเราจบธุรกิจมาอะไรเงี้ยแต่เราแบกฝันเนี่ยแบกมาแล้วก็ใส่กระเป๋ามันไว้แล้วก็ไม่เคยทิ้งมันไปไหนก็กอดมันไว้แล้วก็พยายามแบบฝึกฝนตัวเองพอแบบมีช่วงหนึ่งเฮ้ยมีความหวังขึ้นมามีคนมาทำเพลงให้เพลงไม่มาเราก็เริ่มแบบนิ่งหายไปก็เลยมานั่งคุยกันว่าเอ้ยพี่โก้งั้นเราแต่งเพลงกันเองปะแบบลองดูไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ไปนั่งแต่งกันก็นึกว่าง่ายแต่งไป2 ปีพี่ไม่ได้ออกอะไรเลยแล้วก็แต่งจนกว่าจะผ่านพอผ่านเสร็จก็เป็นแค่เพลงบอกกับแวะ2 เพลงนั้นก็เริ่มก็ได้ปล่อยออกมาครับเฉลี่ยปีละเพลงมั้ยหรือว่า2 ปีเพลง3 ปีก่อนหน้านั้นไม่ถึงเลยพี่เพราะว่าแบบมันมีช่วงที่มีคนทำให้ครับอย่างที่บอกแล้วก็พอไม่มีคนทำให้เราก็ต้องมาเรียนรู้เองก็เลยแบบใช้เวลานานด้วยความที่ไม่เก่งด้วยครับแต่ระหว่างนั้นก็แบบพยายามทำธุรกิจไปด้วยพี่ตอนนั้นก็พยายามเลี้ยงชีพตัวเองให้ได้ด้วยครับบิ๊กทำอะไรผมก็มีทำไปหลายธุรกิจเลยครับแต่ว่าทุกวันนี้จะมีธุรกิจหนึ่งที่มีอยู่ก็คือนับนี่พอดีเลยนำเข้าตู้เวนดิ้งแมชชีนนะครับอ๋อเหรอใช่ครับนำเข้ามาว้าวเฮียเจ๋งว่ะเป็นบริษัทตัวเองเลยเหรอตัวเองครับใช่ครับโอ้เฮียเท่ว่ะเจ๋งว่ะมันทำงานอย่างอื่นด้วยไงพยายามรอแต่ว่าเราทำด้วยใจรอนะผมรอจริงๆผมอยากทำสิ่งนี้มากๆเลยอะและธุรกิจนี้มันดีไหมก็เรื่อยๆพี่เรื่อยๆจริงๆตอนแรกมีหุ้นด้วยช่วยๆกันแล้วก็แต่หุ้นเขาพอช่วงโควิดเขาก็ไปทำอย่างอื่นตอนนี้ก็โอเคครับเลี้ยงตัวได้มีเงินเดือนให้ตัวเองเราสามารถบริหารได้ก็พยายามให้พนักงานเซตอาจจะไม่ใหญ่มากแต่ก็พยายามจะค่อยๆโตไปด้วยกันนะครับเน้นคุณภาพก่อนคนน้อยๆแต่เน้นคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ล่ะนี่ไงก็เป็นดารามาตลอดครับเป็นนักแสดงมาตลอดที่เป็นดาราปะครับเฮ้ยดาราใครที่ดูอยู่นะครับเวลาเจอบุคคลที่มีชื่อเสียงอย่าถามเขาว่าพี่เป็นดาราปะคะเพราะบางทีพี่เขาไม่แน่ใจไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันพี่เป็นดาราทีวีครับตอบไปทางนู้นเลยโอ้โหเค้กอร่อยเลยใช่ครับดาราศาสตร์ใช่ครับใช่ครับก็ผมก็มีทำคือจริงๆอ่ะผมเริ่มเข้าวงการที่เล่นละครก่อนทำวงอีกมั้งใช่ไหมโอ้เหรอตั้งแต่ตอนเรียนเลยเล่นละครเรื่องแรกตอนอยู่ปี3มั้งปี3ช่อง 3ช่อง 7ช่อง 7ช่อง 7ก่อนเลยเรื่องแรกเลยเล่นเป็นคนป่วยผมแป๊บเดียวตายเหรอจริงไหมเนี่ยจริงเหรอตอนติดเตียงไปเรื่อยๆพี่โคตรสบายชิบหายเรื่องนั้นตอนเขาเซตกล้องกูหลับตลอดเล่นจริงไงแล้วก็นั่นแหละพอละครเรื่องนั้นออนไปแป๊บหนึ่งอ่ะก็ค่อยเริ่มทำวงการทำวงเสร็จระหว่างนั้นก็มีงานละครมาตลอดมีละครมีแสดงมีอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดแต่ไม่ได้ทำธุรกิจควบคู่ไปด้วยธุรกิจก็เคยทำตอนช่วงโควิดแล้วก็สุดท้ายเรารู้สึกว่าเราก็โฟกัสมันไม่ได้เต็มที่ตอนนี้ก็หลักๆก็เป็นเล่นละครจริงแค่แสดงกับเพลงก็โฟกัสอย่างอื่นยากมากแล้วแล้วก็ลากกันมาเกือบ10 ปีโอ้ลากเรียกว่าลากใช่ป่ะลากเลยใช่จนจับพัดจับผูมาคนเริ่มรู้จักจากเพลงคนเราจะแอบรักใครสักคนได้นานแค่ไหนมึงไม่มีทางที่จะทำให้ชื่อสั้นนี้หรอพยายามนะไม่มีทางครับจะคนเราก็พยายามนึกคำไงคนเราจะแอบรักใครแอบรักไม่ได้หรอสักคนเชยเกินได้นานแค่ไหนโอเคผมว่าสื่อสารไม่จบพี่แอบรักแค่ไหนอะมันสื่อสารไม่จบพี่มันต้องแบบว่าทั้งเฟสนั่นเลยก็เลยแบบเอาไปเลยซึ่งเพลงนี้คือน้าแทนใช่ครับน้าแทนใช่ไหมใช่ว่าน้าแทนอาจจะเป็นสิ่งที่เข้ากับบ้านนี้ก็ได้แล้วอยู่ดีเราไปขอเต้งได้ไงว่าอยากทำงานกับน้าแทนสู้กันเองครับนี่ใช้ความเริ่มจากผมไปเล่น MV ให้เขาตอนสมัยเขายังไม่ได้รู้จักรูปท็อปอะไรเงี้ยเขาแบบแบบให้คนติดต่อมาโก้ไปเล่นเป็นเพลง MV เพลงนั้นเขาเป็นเพลงโปรเจกต์พิเศษเลยไม่รู้ก็เจอพี่แทนก็คุยกันแล้วเขาจะจ่ายค่าตัวผมไม่เอาค่าตัวยังไงผมก็ไม่เอาไว้อนาคตพี่ทำให้ผมจะนี่วางแผนเก็บจากวันนั้นถึงติ๊กไว้เป็นบุญคุณติ๊กไว้เป็นบุญคุณคุ้มกว่าเยอะจากวันนั้นจนมาถึงวันที่เราใช้เขาให้ทำเพลงให้นานแค่ไหนปีหนึ่งมั้ยปีหนึ่งประมาณปีนึงรอประมาณปีนึงปีนึงเราก็ไลน์เขาเราบอกว่าถึงเวลาแล้วครับพี่ไอเดียแบบไอเดียเพลงอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนไปเสนอหรือว่าก็นั่งอยู่ด้วยกันที่ Spicy Dish เลยอ่ะที่ออฟฟิศ Spicy Dish แล้วก็เหมือนพี่แทนก็บอกว่าแบบเนี่ยลองเซิร์ชแบบพวกกระทู้ในพันทิปในอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมใช่ครับว่าแบบเกี่ยวกับเรื่องแบบคนที่มันแบบแอบรักคือเขาอยากให้เราพูดเรื่องที่มันเบาลงหน่อยคือเพลงก่อนหน้านี้ที่แต่งกันเองจะออกแนวพออยู่กันเองก็ผู้ชายครับมันก็เริ่มเพลง2 แง่2 ง่ามติดเหงาไปหน่อยติดเหงาติดเงื่อนแหละขอบคุณครับจะบอกว่าเหงาก็ไม่เนียนจะบอกว่าเนียนก็แรงไปใช่ครับผมจะบอกเหงาก็ไม่เนียนจะบอกเงี้ยก็แรงไปชื่อเพลงนี้ดีกว่าจดมีใช้ได้ใช่เพลงมัน2 แง่2 ง่ามแบบเธอจะรักฉันไหมก็คือแปลว่าเธอจะกับฉันไหมอย่างเงี้ยแล้วก็เลยได้ไอเดียเพลงนี้มาก็เลยแบบเขาบอกให้เราพูดเรื่องที่มันเบาลงมาหน่อยเดี๋ยวมันจะดูจริงเกินไปก็เลยเป็นเรื่องแอบรักก็เลยเสิร์ชกระทู้แอบรักขึ้นมาครับแล้วผมก็เลยเจอกระทู้นั่นแหละกระทู้ที่เขียนว่าคนเราจะแอบชอบใครสักคนได้นานแค่ไหนเป็นกระทู้แรกเลยตอนนั้นพอดีเจอ
เลยพี่แทนก็เอ้ยอันเนี้ยได้มาโก้ขึ้นคอร์ด A มา4 3 2อันเนี้ยก็บอกคอร์ดกันไปแล้วก็พี่แทนก็เนี่ยอย่างนี้เลยครับแล้วก็ได้ฮุกเลยพอได้ฮุกเสร็จเราก็ไปแต่งกันต่อเราก็มาแต่งกันต่อ และอัตรามายังไงอัตราพี่โก้ มึงอีกแล้วเหรอดูรายการอะไรนะ ผมเป็นแฟนคลับพวกแบบ Rap is now หรือ คือเป็นคนก้าวร้าวแหละจริงๆส่วน ใช่จริงๆผมเนี่ยคนชอบบอกไม่เข้าคือจริงๆก็คือหน้าหวานสันดานถอยเนี่ยแหละ มึงเนิร์ดมึงติดมึงเด็ดเนิร์ดเลยสัตว์ ใช่ก็ชอบเลย ก้าวร้าวแหละ สันดานถอยเขาสันดานถอย หน้าหวานสันดานถอยครับ มันก็ชอบดูแรปเปอร์ดู แล้วโอ้โหด่ากันมันมากแล้วอัตราคือด้วยความที่เราเล่นดนตรีอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราจะรู้สึกว่าการแรปของอัตราส่วนแม่งแปลก มันเท่ ในสมัยที่ทุกคนยังต้องแบบออนบีทโอ้กูอย่างมีอย่างมากก็3 พยางค์อย่างมากอันนี้เขามีอะไรแบบแปลกๆเยอะมากก็เลยชอบแล้วก็หลังจากนั้นแป๊บนึงเขาก็ไปแข่งเดอะแรปเปอร์ก็แบบชอบมานานแล้วพอต้องรู้สึกว่าต้องหาคนหนึ่งมาลงท่อนแรปทีนี้ผมก็เลยแบบคนนี้ก็เลยโผล่ขึ้นมาคนแรกเลยแล้วก็ DM ไปหาคือไม่รู้จักกันมาก่อนคือผมมาเป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้วแต่ปกติพี่โอ้ก็ DM อยู่แล้วไม่บีฟก็สอนบอกว่าถ้าเกิดว่าชอบใครอยากได้ให้ DM ใช่อยากก็ DM ไปว่าดิงับดิงับร้านไหนได้อร่อยจังเลยงับนี่ไม่ใช่ขนมนะครับหนูหวานต่อนั่นแหละก็ทักไปแล้วก็แบบเนี่ยติดตามอยู่นะชอบมากเลยพอดีพี่ทำเพลงอยากได้แบบคนมาช่วยท่อนแรปตอนนั้นพูดรูปท็อปไม่ได้นะเพราะว่าพี่ทำเพลงกับพี่แทนอยู่ใช้พี่แทนไม่ได้บอกว่าพี่แทนด้วยอ้าวเหรอไม่ได้บอกไม่ใช่เพราะว่ามันมีคำว่าลิปตาแพมขึ้นมาแล้วยังถามว่าทำไมถึงรู้บอกผมไม่รู้ใช่อัตราเก่งมากครับก็คือไม่ได้บอกว่าทำงานกับพี่แทนแต่ว่าในแรปอะครับที่อัตราส่งมาหลังจากส่งไปประมาณแค่แบบส่งเดโมไปประมาณ2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงส่งกลับมาแล้วในนั้นมีคำว่าลิปตาอยู่แต่มันเหมือนความหมายคือไกลแบบจนลิปตาไอ้ที่ตอนแรกคิดว่าอัตรามันรู้แล้วเนี่ยไม่รู้ครับไม่หรอบังเอิญ2 ชั่วโมงเขียนคือเขาบอกว่าฟังแล้วรู้สึกถึง2 ชั่วโมงแต่งแรปเสร็จใช่ครับความคิดถึงเนี่ยมันเริ่มจะแบกนะแย่มาถึงในวันพระโหระดับด้วยแต่ว่าเขาพี่แทนเขาก็จะมีซิกเนเจอร์ของเขาป้าที่มันมีความแบบใช่เขาจะชอบเด้งๆครับเวลาทำเพลงสว่างแล้วหลังจากเพลงนี้ปล่อยไปชีวิตเปลี่ยนเลยปะคนเริ่มรู้จักมากขึ้นเริ่มมีงานเริ่มมีอีเวนต์หรือว่าแรกๆมันจะเงียบคือมันปล่อยช่วงโควิดพี่ใช่คือสถานการณ์ก็คือแต่เพลงมันค่อยๆซึมมานะใช่ไหมไม่ได้ปุ้งเลยมันแบบคือจริงๆแล้วอัลกอริทึมอะครับมันไปติดกับเพลงคิดแต่ไม่ถึงครับตอนนั้นแต่ก็ตอนนั้นสภาพการของผมก็คืออยู่บ้านกันเพราะว่าโควิดเนี่ยคือมาปุ๊บ19 มีนาประมาณสัก20 กว่ามีนาเขาประกาศล็อกดาวน์เราก็นั่งอยู่บ้านเฮ้ยเลขแม่งดังใช่เพราะปกติเราก่อนหน้านี้เราเคยปล่อยมาประมาณ 4-5 เพลงมั้งก่อนหน้านี้ก็ดูมันก็จะประมาณแบบทรงๆแต่ว่าอันนี้ถ้าเทียบกับที่เคยปล่อยมานี่ถือว่าขึ้นเร็วใช่9 วันล้านหนึ่งแล้วพอหลังจากล้านหนึ่งมันก็แบบค่อยไปมันก็วิ่งแล้วเพื่อนๆก็ฟีดแบ็กกลับมาถึงหูเราเยอะแบบเฮ้ยเพลงแบบแล้วก็ประมาณเดือนนิด2 เดือน10 ล้านอะไรเงี้ยเฮ้ยดังว่ะเฮ้ยดังไอ้เหี้ยทำตัวไม่ถูกแล้วพ่อดังทำตัวไม่ถูกเลยแต่ไอ้ภาพที่ดีใจอยู่บ้านใส่เสื้อกล้ามกางเกงบ็อกเซอร์นี่คือไม่ได้ไปไหนเลยไม่มีงานไม่มีอะไรเลยนั่งรอแล้วณตอนนี้วันนี้ยอดวิวเท่าไหร่ละ40 กว่าครับเดี๋ยวเลยแล้วพอมันเริ่มกลับมาเปิดเริ่มมีงานบ้างมันก็มีแล้วก็รู้จักมากขึ้นก็ใช่แต่ก็เริ่มแบบตกใจว่าเฮ้ยมันก็แบบอ้าวเริ่มมีคนมาฟังเพลงมาดูโชว์เราแบบจากเมื่อก่อนแบบว่ามี5 คนยังมีนะเมื่อก่อนนะแบบงานโชว์ฟรีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็ไม่มีใครมาดูอะไรเงี้ยเริ่มมีคนมาดูหลักร้อยอะไรเงี้ยครับเยอะขึ้นแต่ก็แบบเฮ้ยดีใจอยู่แป๊บนึงล็อกดาวน์อีกแล้วอะไรเงี้ยใช่ก็ต้องรอไปอีกต้องรอซึมซับความสำเร็จไปอีกอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็ยังไม่ชินนะพี่ว่าแบบว่าไม่ดังแล้ววะแล้วหลังจากนั้นดังที่ไหนยังไม่ดังเลยวันนี้คนก็รู้จักมากขึ้นนะคนก็รู้จักแบบรูฟท็อปแบบโอเควงนี้แบบเหมือนเป็นมีชื่อติดในสารระบบคนฟังเพลงแล้วว่าอาจจะคุ้นบ้างเพราะแบบเพลงที่มันอยู่ในช่วงโควิดมันเป็นเพลงที่แบบคือเราต้องเปิดฟังอยู่ตลอดอยู่แล้วเพราะมันไม่มีอะไรทำนอกจากการฟังเพลงป่ะคือถ้าไม่มีโควิดเพลงก็อาจจะไม่มาก็ได้ผมว่ามันจังหวะใช่แต่ไม่เป็นไรครับมาคือดีเสมอครับและหลังจากเพลงแรกไปเพลงต่อมาไอ้เธอเคยคิดถึงใช่ไหมนี่คือใครโอ้พี่รู้จักด้วยครับรู้จักชอบเพลงนี้เพลงนี้น่ารักดีเพลงนี้ใครทำก็พี่แทนครับอยู่ด้วยกันแต่งด้วยกันก็คือพอหลังจากนั้นก็กลายเป็นแบบล็อกคอเลยครับล็อกไว้เรื่อยๆครับก็ล็อกคอไว้เขาก็ไปนั่งแต่งกันด้วยกันตลอดแต่แต่งด้วยกันทุกเพลงครับพี่แต่อยู่ด้วยกันแล้วก็จะแต่งด้วยกันพี่แทนจะเป็นสายแบบแต่งด้วยกันน่ะคือผมไอเดียกันนั่งคุยกันคำนั้นคำนี้ชอบไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่แล้วตอนนี้ปล่อยไปกี่เพลงแล้ว15 เพลงโอ้หลังจากไอ้หลังจากคนเราแล้วใครนั่งกี่เพลงแล้วตอนนี้น่าจะถึงประมาณ10
สัตว์จริงปะเนี่ยไวมากเลยนะ หลังจากคนเรา ก็ไม่ไวนะ จริงๆ เพราะว่าคนเรามัน3 ปีกว่าแล้วว่า ใช่คนเราจริง3 ปีกว่า ปีหน้าขึ้นปีที่4 อุ้ยตก ใช่ ตกปีละแบบ2 เพลงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย2 เพลง ก็ไม่เยอะนะ ถือว่าไม่เยอะ โอ้ว่ะแต่ว่าเมื่อก่อนมึง2 ปีเพลงนะ ก็จริง ถูกป่ะก็ ถือ ถือ ว่า ว่า เร็วขึ้น เร็วขึ้นนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าไม่ได้เร็วขนาดนั้น ที่ไม่ค่อยปล่อยเพราะว่ามึงไม่มีเวลาทำกันหรือเปล่า มันเป็นหลักการพี่แทนครับเราติดหลักการพี่แทนมาพี่แทนจะบอกว่าชอบปล่อยเพลงแบบปล่อยซิงเกิลไปซิงเกิลคือปล่อยแล้วดูว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วทำต่อจากนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยติดเขามาด้วยว่าจะเป็นแนวนี้ไหมอะไรเงี้ย แล้วเคยอยากจะทำงานกับคนอื่นนอกจากพี่แทนบ้างปะ ไม่เคยคิดอยากเลยฮะแต่พี่แทนก็หลังจากทักครับก็แล้วเขาก็เปิดค่ายด้วยเขาก็จะแบบว่าเริ่ม ยุ่งหน่อย เริ่มยุ่งหน่อยเขาก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวส่งพี่แม็กซ์สลันมาให้ พี่แม็ก โอเคนะ ใช่พี่แม็กซ์ก็ เก่ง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  เพลงเพื่อนฟิลแฟนครับแล้วก็ติดต่อพี่ติ๊กเพกาว อันนั้นก็เป็นเพลงเธอไม่ต้องน่ารักทุกวันก็ได้นะที่ปล่อยปีนี้ครับใช่ พวกเขาคือจะเป็นเพลงแบบตั้งชื่อเพลงแบบติดหวานนิดนึงเนาะ มันจะมาจากประโยคแบบเขาเรียกว่าเหมือนเป็นอะไรประโยคทองที่บีมันจะชอบหาชอบจดไว้ชอบอะไรเหมือนกันแล้วจะเอาประโยคพวกนี้มานำเสนอผมอีกทีนึงว่าแบบชอบประโยคไหน แล้วค่อยเริ่มเขียน แย่ดอป๊อปหวานซึ้ง ใช่ไหมติดหวานนิดนึง เข้ากับหน้าพวกเขาค่ะ หน้าหวานสันดานถอยอยู่แล้วครับ นี่โก้เหรอ ครับผม แย่ดอโก้เป็นแรปเปอร์ ผมเป็นแรปเปอร์ เดโดโก้มึงเหมาแรปหมดเลยเหรอ นี่อันนี้แรปครึ่งนี้เขาแต่งเองนะครับ ว่าแวะช่วยมาลงที่ฉันได้เลยถ้าเธอไม่ต้องมีข้อแม้ แย่แล้วตอนร้องสดก็สับไปด้วยแรปไปด้วย มันก็สับคอมเลยนะไอ้สัตว์ เธอไม่ต้องน่ารักทุกวันก็ได้นะที่เป็นเธอแบบนี้ก็รักจะ ไอ้เพลงฟิลกู๊ดนะ จริงฟิลกูดจริง เฮ้ยผมอวดเพลงแบบพี่จะปล่อยได้ไหมครับ ได้ดิได้ดิ อันนี้คือเพลงโปรเจกต์พิเศษครับโปรเจกต์ cover เพลงครับแล้วก็เพลงวันที่เธอไม่อยู่ของพี่ใหญ่โมโนโทนครับ อ๋อโอเคโอเคโอเค แต่อันนี้มาทำเป็นเวอร์ชันของเราครับลองดูฮะเป็นฮิปฮอปโอสกูครับผม แย่ดอ ว้ายเขาอยากเป็นแรปเปอร์อยู่แล้วท่านหนึงอ่ะ มีท่านหนึงอยากเป็นแรปเปอร์อยู่ ก็ แล้ว อยากเป็นแรปเปอร์กับเป็นตลกแล้วแหละ ว้ายโอ้กูจริง ผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาแย่ดอจะมองตรงนี้มีแต่ความมือวาโอ้เพลงยุคกูไอ้เหี้ยดีนะมีเพลงเอาไว้เล่นสดนะ ใช่ครับอันนี้ตั้งใจไว้ แต่ยากชิบหายเลยนะพี่เล่นสดอะ เมื่อมีเธออยู่ในใจและไม่ว่าผู้หญิงคนไหนที่ผ่านมาผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาแล้วไง แกใช่หรอวะ ใช่ครับแพนซ้ายขวาขอบคุณพี่มาร์ทกับมิก มาร์ทไรเดอร์ แย่มาร์ทไรเดอร์กับมิกเพชร เพชรภูมิ เพราะนะเนี่ย พอได้ไหมครับพอได้ ได้เลย อันนี้ แล้วจ breakdown ริงๆแล้วแบบแนวเพลงของรูฟท็อปมันคือแนวเพลงอะไรวะ นี่เป็นคำถามที่ดีมากครับ ไม่เคยตอบตัวเองได้เลยครับ ถูกไหมเพราะว่าที่ฟังมันก็จะเปลี่ยน หลาย ๆ แบบ หลาย ๆ แบบ ใช่ มีอะไรนู่นนี่นั่นมาผสมถูกป่ะ ใช่ใช่ แต่เขาชอบมีแรปเข้าไปนิดนึง จุดของเราคืออะไรน่าจะเป็นเราสองคนนะครับก็คืออาจจะมีแรปบ้าง มีแรปอยู่ในเพลงบ้าง แล้วก็ผมพูดยากมากเลยพี่คงป๊อปยืนพื้นแหละครับเป็นป๊อปยืนพื้นแต่ว่ามันหลายอย่างเพราะว่าอย่างนี้ดีกว่ามันหลายอย่างเพราะว่าเมื่อก่อนเรามาจากร็อกครับมาจากร็อกเสร็จก็มาอีซี่ป๊อป พื้นฐานมันมาจากล็อกก่อน ใช่ คือกูว่าเด็กผู้ชายทุกคนอะเวลาเล่นอะแม่งเริ่มจากล็อกก่อน เพราะมันง่าย ใช่มันเริ่มจากล็อกก่อนหมดแล้วก็ค่อยๆ พัฒนาตัวเองไปเป็นนั่นเป็นนี่ ทุกวันนี้เราก็พยายามใส่พวกแบบหาคนที่เขารู้ทางคอร์ดแบบเก๋ๆแบบนีโอโซอะไรอย่างเงี้ยเอามาใส่ให้มันมีความแบบกลิ่นที่มัน เวลาเล่นแล้วดูเท่หน่อย ตาวรเศษซะหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันคือแบบป๊อปล็อกหรอ easy pop ล็อกหรอ แล้วแต่เพลงนะครับอย่างเพลงตะกี้ก็จะเป็นอีกแนวนึง ถามพี่ๆดีกว่าว่าพวกพี่รู้สึกถึงอะไรบ้างครับ คำถามที่เราตอบไม่ได้ให้โยนกลับไปที่คนถาม สุดท้ายป๊อปแหละ มันคือวงป๊อปนี่แหละ แต่ว่ามันก็ แต่แค่มันถูกผ่านการลองมาหลายแบบ แล้วมันรีจิสเตอร์ในสตรีมมิ่งไปแล้วด้วยไงเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่าเฮ้ยเราเป็นล็อกหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วจริงๆชื่อ Rooftop อาจจะรีจิสเตอร์ตอนที่เป็นป๊อปแล้วที่คนรู้จักอ่ะแต่ก่อนนั้นมันอาจจะถูกปล่อยมาแต่อาจจะไม่ถูกรู้จักเราก็อาจจะไม่ต้องนับมันก็ได้ วันนี้งานเยอะป่ะ 1 เดือน ก็แล้วแต่เดือนครับพี่ อย่างปลายปีเดือนนี้เยอะ เฉลี่ยก็เดือนละ5 งาน 10 งานได้ไหม ประมาณ5 ถึง 10 5 ถึง 10 นี่ถือว่าเยอะแล้วนะ เยอะพี่เยอะไหมครับ เยอะถือว่าเยอะแล้ว เซว่าอาทิตย์ละครั้ง แต่ของพวกเราอะผับไม่ค่อยเยอะจะเป็นอีเวนต์ซะเยอะ แต่จะบอกนะครับร้านผับต่างๆนะครับเราเล่นสนุกมากนะครับเต็มที่มากครับจ้างร้อยเล่นล้านดื่มได้ด้วย เจอแสงสุดท้ายแน่ไอ้สัตว์เจอแสงสุดท้ายแน่ซื้อชัยนาทมารออะไรไอ้เหี้ย จริงๆถ้าพี่อาร์ตไม่ขึ้นวันนั้นนะผมจะทำแบบนั้นเลยนะครับแต่ว่าไม่ทัน เสียดายพี่อาร์ตอ่ะ
กะจะทำอย่าง เขาทำไปแล้ว ก็เลยขึ้นไม่ได้แล้วจริงๆ ง่ายสุดเลยมันคือมึงไออาร์อยู่ในวงด้วยจบเลย เฮ้ย แล้วก็ อย่าขอร้องอย่า คมจะเฉิดฉาย ให้น้องเขาได้ไปเติบโตแบบที่ชีวิตเขาดีเถอะแบบ แต่ก็ไม่เตะบอลใช่ป่าวะ ไม่ครับคือตอนเด็กๆก็ผมอยู่กรุงเทพคริสเตียนกับมันนี่แหละอยู่กรุงเทพคริสเตียนมันก็เด็กมันก็เตะบอลอยู่แล้วนะก็เตะจนถึงมาป .4 ป .5 พอป .6 เริ่มเล่นดนตรีเท่านั้นแหละก็ลืมการเล่นกีฬาเลยครับ เพราะว่าเจอบีฟบ่อยไงบีฟเตะบอล ใช่ แต่ว่าถ้าแบบไม่เล่นดนตรีสาวกรีดเยอะกว่าปะ ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดเรื่องสาวกรี๊ดขนาดนั้นนะตอนนั้นแค่แบบเหมือนเราชอบฟังอ่ะตอนนั้นก็เด็กๆก็แบบฟังวงพี่ๆนี่แหละพาราดอกซิลลิฟูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเราก็อยากเล่นได้เหมือนพี่เขา แต่ว่า2 คนไม่เคยประกวดใช่ไหมเคยประกวดปะ ผมประกวดแค่ในโรงเรียนอะไรเงี้ยครับ เอาดีทรงนี้มหาลัยสวัสดิ์ค่าเสียงจะหลุดเลยนะ ไม่ สลั มี กหายเลยเฮีย มาดูหมาบ้านเราไหมนะ เสียวอ่ะ เสียวว่ะ เล่นกับหมาได้ไม่ต้องกลัวหมาเลียให้พี่เลียเอง ใช่เอาจริงนะรถตู้คันนี้ชายแท้สัตว์ คือเหมือนถ้าเกิดว่าแบบเนี่ยเรา4 คนตรงเนี้ยพยายามหลุดไปอะไรที่มันแบบชายแท้เกินไปพี่พลอยก็ต้องดึงกลับ ก็เนี่ยพยายาม นี่พยายามอยู่ พยายามดึงอยู่ทุกปีตลอดกูก็ไม่เคยสู้2 คน ค ข้าน งห ดู น้า คนไหน ได้ ไม่ไหวไปช่องอื่นได้นะใครไม่ไหวเปลี่ยนช่องได้เลยฮะ กูก็คอยเตือนพลอยตลอดว่าไอ้เฮียถ้ามึงต่อต้านไม่ได้เข้าร่วมใช่สัตว์ พยายามเข้าร่วมเลยแต่มันไม่ไหวจริงว่ะมันอุบาทเกินบางทีอ่ะ มันชายแท้ไปหน่อยอ่ะ มันชายแท้ไปหน่อย กลิ่นชายแท้มันแรง ติดชะนีให้กูนิดนึงก็ยังดี ได้เดี๋ยวผมอยู่ฝั่งพี่เอง ไม่ต้องเลยเป็นตัวดีเลย ชะนีให้ แล้วตอนนี้มีงานอะไรอย่างอื่นไหมครับนอกจากรูฟท็อปก็มีละครมีอะไรปะ มี ซีรีส์ ครับมีก็เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยจะมีค่อนข้างต่อเนื่องเลย ละครเหรอหรือว่า ละครซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มีสัญญาอยู่ที่อื่นไหมนักแสดงไม่มี ตอนนี้ เป็นนักแสดงอิสระ นักแสดงอิสระ แต่เป็นศิลปินอยู่ที่ Spicy ใช่ครับ แล้วบีบล่ะ ยังไงฝากเพลง Rooftop ด้วยนะครับทุกคนครับ เปิดไปได้เลยตอนนี้นะครับ น่าจะออนแล้วนะครับ คือเพลง เอากล้องอยู่นี่เหรอ ต้องอยู่นี่แล้วอยู่นี่ เพลง นั่งมาตั้งนานพี่โก้เขามีต้อง6 7 กล้องจะแทงหน้าอยู่นะเนี่ย ใช่แล้วกูไม่รู้เลยอันไหนแบบตัวหลักตัวแบบ มันไป ไม่มี ทั้งหมดอ่ะ เสน่ห์ของรายการก็คือกล้องหมุนไปเรื่อยๆ ก็เพราะฉะนั้นคือมึงมองกล้องไหนอ่ะเขาจะตัดอีกกล้องหนึ่งที่มึงไม่ได้มองกล้อง ใช่ใช่ เสมอ ตัดหลบ ตัดหลบ ซึ่งเพลงล่าสุดที่จะปล่อย อันนี้คือเพลง วันที่เธอไม่อยู่ครับ วันที่เธอไม่อยู่ ใช่ ให้ไปฟังได้ ใช่ แล้วก็ปีหน้าปล่อยกันรัวๆ รัว ครับ ๆ แล้วก็เพ เล ลงก็ ย คือดูได้ใน Spicy Spicy Dish ครับ แล้วก็ ใช่ สตรีมมิ่งทั้งหมดป่ะ ใช่ครับ แล้วถ้าอยากติดตามคิวงานวงล่ะ Rooftop_official ครับ ทุกช่องทางโซเชียลแพลตฟอร์มครับ ก็คือ TikTok IG Facebook Twitter ใช่ครับ รวมหมด ออกรายการบ่อยวันเนี้ย นี่นอนมาเต็มก็คือนอนมาเต็มได้ขนมปังปิกกี้ เนี่ยเขาบอกว่าขนมปังเวียดนามเนี่ยพี่พลอยได้ผมได้ขนมปังอันนี้ขนมปังฮะเดี๋ยวนะมึงใครหลอกมึงก่อนขอร้อง แต่พอเราพินิจดู เอ้า ก็ได้ ก็เหมือนอยู่ นะ ก็เหมือนอยู่ ขนมปังเวียดนามพูดไปดีวะ เมื่อกี้มันยื่นให้กูก็ลองปาดไปทีนึง เป็นไง แล้วเป็นไงวะ ก็รสชาติดี รสชาติที่คุ้นเคย โอ้สบายเค็มกว่านี้พี่ก็เรียนมาแล้ว มึงเอาจริงนะรถตู้คันนี้ชายแท้สัตว์